พัดลมแบบพกพานะคะตั้งพื้นได้คือดีงามมากที่สำคัญนะคะแรงลมปรับได้ถึง100 ระดับซื้อมา200 กว่าบาทก็ไม่ได้คิดนะคะว่ามันจะตรงปกขนาดนี้คือดีมากเหมาะสำหรับหน้าร้อนมากพกพาไปไหนก็คือเลิศจริงๆอยากจะให้ทุกคนนะคะเปิดใจลองกดสั่งดูเลยค่ะแล้วจะรู้ค่ะว่าพัดลมแบบพกพารุ่นนี้มันดีจริงๆไม่จกตาตรงปกมากๆคุ้มสุดๆจะบอกให้